เจริญกรุงนะครับบางรักนะครับก็วันนี้มากับน้องกึ่งชิ้นจีนะช่องชิ้นจีเดินไปกินหมูชแนลที่มีอยู่คลิปเดียวนะพี่อย่าไปนับเลย อันนี้เรามางานอะไรนะครับกึ่งงาน Awaken in Bangkok ซึ่งจัดมาเป็นปีที่น่าจะ2-3 ปีแล้วเนาะปีที่สองแล้วผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็จะมีการแสดงไฟนะฮะไฟนี่หมายถึงไฟที่เขาดีไซน์ขึ้นมา Installation Art เป็นแบบว่าเป็นไฟที่ก็จะมีหลายจุดตั้งแต่น่าจะเส้นเจริญกรุงเลยนะใช่พี่มีหลายจุดเลยเดี๋ยวคืนนี้เราจะเดินกันยาวๆเลยฮะอาจจะใช้เวลาสัก2-3 ชั่วโมงได้อยู่2-3 ชั่วโมงนะฮะสมาชิกเรายังมาไม่ครบใช่ฮะตอนนี้ก็มีผมนะแล้วก็น้องกึ่งนะฮะเดี๋ยวขาดน้องตาลกำลังมานะครับพาทัวร์ครับลุยเลยครับก็บริเวณกำแพงตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปคนซ้ายไม่รู้ว่ารูปใครนะคนขวาก็กลางคือเนลสันเมนเดลาถ้าเดาไม่ผิดมีเด็กมาถามทางที่ว่าไปแวร์เฮาส์ไปตรงไหนนะแวร์เฮาส์น่าจะมีอะไรน่าสนใจแวร์เฮาส์มันใช่ตอนนี้เราอยู่หน้า Warehouse 30นะใช่ไหมใช่อะ Warehouse 30นะก็เหมือนจะมีงานแสดงอยู่ข้างในที่น่าสนใจอาจจะเป็นไฮไลท์นะครับก็ต้องต่อคิวกันนิดนึงจอห์นนี่วอล์กเกอร์เนี่ยอย่างเจ๋งเลยโคตรล้ำตอนนี้สมาชิกก็มาครบแล้วฮะน้องตาลนะฮะมาสายถ่ายยังไม่ทันเท่าไหร่เลยคนเยอะมากเอาบ้างเดินไปทางนี้มันจะเจอนี่เป็นโซนที่โซนอะไรแล้วอะก็ตอนนี้กำลังหาทิศทางนะครับว่าเราจะเดินกันไปจุดไหนต่อนะตรงนี้คือ Warehouse นี่ใช่ป่ะพี่ Warehouse ใช่ป่ะแล้วก็ถ้าเดินทะลุออกมาตรงนี้มันจะใช่ไหมว่าน่าจะเป็นเส้นไปเดินออกไปแล้วก็ทะลุไป2น่าจะใช่เราเดินทะลุอาคารไปรษณีย์กลางบางรักตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์แห่งหนึ่งเห็นมีคนถ่ายรูปเยอะคนเยอะมากใช่ก็ตอนนี้ก็ฝากกล้อง Canon ไว้กับน้องตาแล้วนะฮะโอ้โหเราก็สบายไม่ต้องแบก
ตัวตรงอ่ะ อ๋อได้พี่ โพสอัพไม่ได้อะเพราะว่าคือตัวสูงยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ย เอางี้เลยเหรอพี่ ใช่ใช่ไม่งั้นคือตัวไม่ตรง จะพยายามย่อที่สุดแล้วกันนะพี่นะ ถ้าเดียวกันเลยป่ะหิวอ่ะ หาอะไรกินก่อนไหมล่ะ ตอนนี้3 ทุ่ม ถ้าสม ก ม ว่า ติว่า ไม่ต้องอื่นกัน อันนี้ถ่าย ได้พี่ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยพี่นายไม่เอาบ้างเหรอครับ ใช่ จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วพี่ พี่ไหนอ่ะ เปลี่ยน 1 2 3คนหนึ่งนะค้างไว้พร้อมยัง1 2ทุกคนก็คือได้ยังว่าขอบ ตรงเนี้ยสวย ภาพเดียวที่ทำที่ญี่ปุ่นเลย It wants to have a good time. And so it only made sense. They would never offer aeroplanes. It's like those films. It seems to transcend time, it seems to transcend place, and it seems to speak of the universality. Markets, where Johnny Walker is taking off is always a good barometer of an emerging economic market. And therefore, a brand has to stand for more, which is to say, are we caring for the planet?